บกับบล็อกเกอร์นุกนิกอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นุกนิกก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะนั่นก็คือ Giffarine Repairy Snail Cleansing Oil ค่ะขจัดเครื่องสำอางกันน้ำได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วก็ล้ำลึกในขั้นตอนเดียวนะคะล้างออกหน้าด้วยน้ำเปล่าโดยไม่ทิ้งคราบมันด้วยค่ะที่สำคัญไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะไม่ทำลายสมดุลผิวและก็ยังช่วยให้ผิวเราเนี่ยแลดูมีสุขภาพดีด้วยค่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนวิธีการใช้นะคะกด cleansing oil ค่ะลงบนฝ่ามือตามความต้องการได้เลยนะคะสำหรับหน้าเล็กแบบนี้เนี่ย2ปั๊มก็พอค่ะส่วนใครที่หน้าใหญ่หน่อยก็ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะแล้วเราก็นวดวนแบบนี้เลยนะคะวันนี้จะลองล้างแค่ข้างเดียวก่อนนะคะเพื่อเห็นความแตกต่างค่ะมาถึงขั้นตอนที่3ค่ะลูบไล้ cleansing oil จนเครื่องสำอางออกจนหมดจากนั้นค่ะใช้กระดาษทิชชู่คุณภาพดีค่อยๆเช็ดออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดได้เลยค่ะถ้าใครผิวมันหรือว่าเป็นสิวง่ายค่ะให้ล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าที่ใช้อยู่เป็นประจำได้เลยนะคะหรือใครอยากจะลองตัวใหม่ของเราก็ได้นะคะนั่นก็คือ Giffarine Repairy Snail Oil Control Facial Foam นั่นเองค่ะซึ่งวิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยบีบโฟมลงฝ่ามือค่ะจากนั้นก็ผสมกับน้ำถูจนเกิดฟองครีมค่ะหูยนุ่มละเอียดฟินสุดๆไปเลยนุ่มมากๆนุ่มเพียงเท่านี้ผิวก็สะอาดหมดจดนุ่มชุ่มใสไบรท์ในขั้นตอนเดียวแล้วค่ะเอาล่ะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของวันนี้แล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ